6:20เหตุเกิดความเพี้ยนจะบ้างวะทุกส่วนก็เหรอตอนนี้เจ้าน้ำตกหัวผุนแม่ร่มอย่างว่าขวดครับผมก็เห็นทั้งหมดนะก็เห็นทั้งหมดเห็นอย่างพี่จะทานช่วงจะเป็นโปรตีนครับเป็นหัวก็จะของซื้อเขาจะไปสองคนตัวที่หนอไม่อยู่ที่ไหนทักหนาเราคือใจเดี๋ยวก็ดีใจการอะไรช่วงเข้าเนี่ยก็ว่าช่วงวันช่วงรอบสองเลยนะรอบที่แรกพวกปันไหนเป็นตัวใช่โอ้รอบสองใส่ก็เขาวะเนี่ยจะมาทานไปกินน้ำกันแม่เลือก